ความรักมันให้ดูเทียมกันไปก็เพียงชามีที่เราจะรักจบลาเดียวแต่เดี๋ยวเพียงที่กำลังการเลี้ยงกับบ้านเราจะวันนั้นสบายใจเราได้ประดิษฐ์ลงทุนจังหวัดก็วันมันใจจะตรงกันที่จะถึงวันก็วันเราเราพูดรวมกันนี่ถ้าเราจะไปจับมือกันทุกวันทุกวันนั้นก็ไอ้พวกนั้นกับพุทธว่าแต่ว่าคนไหนเขาไปใจเป็นแก้การงานการไม่ได้เป็นกับพุทธแก้ได้ก็ได้ภายในวันได้ในทุกความคิดกับกองกับนิสีสอนกันไม่มีวันนี้ครับคือตามประเพณีเราเชื่อจะรักษาจะมาที่สุดที่เลยนะคิดงานบุญงานกระถิ่น